สวัสดีจ้ากับแกมกับข่าวมาแล้วเด้อจ้าวันนี้จะพาไปทำปลาดุกต้มมอปลาร้าเนาะจ้าเนาะนี่เมนูของโปรดที่บ้านเลยจ้าโรยพริกป่นหอมๆบีบมะนาวจ้าจวดจ้าดมากเลยเมนูเขาเมิดหมอจ้าเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลยเนาะจ้า